หยุดบอกว่าเราคู่ลากกันหยุดบอกลากันสักวันหยุดบอกสวัสดีค่ะนิวค่ะจิ๋วค่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของนิวจิ๋วนะคะที่ได้ร่วมงานกับหมอเอิ้นนะคะแล้วก็คลับไฟเดย์นะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยดีใจที่เราจะได้ร้องเพลงที่เป็นเพลงที่มาจากชีวิตจริงของคนฟังคลับไฟเดย์ด้วยค่ะนิวจิ๋วรับผิดชอบใน1เพลงนะคะชื่อเพลงว่าหยุดบอกเลิกกันสักทีนะคะเนื้อหาในเพลงนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่มั่นคงมากๆนะคะถึงแม้ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยก็ด้วยความจริงๆเป็นความหวังดีนะคะเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยได้ไปเจอคนที่ดีกว่าแต่ฝั่งเราเองเนี่ยเราก็ยึดมั่นในความรักในเมื่อเราเลือกแล้วเรารักแล้วเราก็มั่นคงนะคะไม่ว่าจะแบบว่าบอกให้เราแบบพอเธอหยุดสักทีเราก็ไม่หยุดค่ะค่ะก็แนวเพลงนี้นะคะต่างจากเดิมจะเป็นป๊อปร็อกนะคะนิวจิ๋วพอได้ฟังแล้วก็ทราบว่าพอเป็นเพลงร็อกเนี่ยเราก็ดีไซน์เสียงร้องให้หนักแน่นเข้มแข็งมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังมีลายประสานที่เป็นของนิวจิ๋วอยู่วันนี้เราสองคนนะคะก็ได้มาถ่ายทำ MV สักทีนะคะก็บรรยากาศก็แบบว่าเต็มที่ทุกคนเต็มที่มากแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เราสองคนค่ะเราเนี่ยเป็นลายซิงค์นะคะแต่ว่าเรื่องราวจริงๆเนี่ยจะบอกว่าเข้มข้นน่าจะตามมากเป็นคู่รักคู่หนึ่งนะคะซึ่งผู้ชายเนี่ยเป็นทหารเป็นทหารที่เก็บกู้ทำลายล้างระเบิดค่ะแล้วก็ตัวผู้หญิงเองเนี่ยเขาก็รักกับผู้ชายคนนี้พี่คนนี้แล้วก็ปรากฏว่าพี่เขาก็รู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยมันเป็นความรักที่ค่อนข้างยากลำบากแล้วก็เขาก็เป็นห่วงว่าเขาจะดูแลพี่ผู้หญิงเขาไม่ได้เต็มที่แล้ววันนึงเนี่ยมันเหมือนอยู่กันด้วยความทรมานหรือเปล่าเขาก็เลยตัดสินใจเองว่าเราจุดความสัมพันธ์นี้เถอะแต่พี่ผู้หญิงเขาเข้มแข็งมากค่ะเขาก็พร้อมที่จะแบบสู้ต่อเขาไม่เลิกเพราะเขาบอกว่าเขารักแล้วรักเลยนะคะหยุดบอกเลิกกันสักทีเพราะว่าเราก็มีกันอยู่แค่นี้ก็รักกันดีนี่ฝากถึงแฟนๆของคลับไฟเดย์นะคะแล้วก็แฟนคลับของนิวจิ๋วด้วยนะคะก็ฝากอีกหนึ่งบทเพลงที่นิวจิ๋วเนี่ยได้ร่วมถ่ายทอดกับอัลบั้มนี้นะคะค่ะก็ฝากติดตามนะคะทั้งเพลงด้วยนะคะแล้วก็ MV นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันเต็มๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ